วัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนวิธีทำลาบไก่นะคะเราก็ไปทำได้เลยค่ะเราก็มาคั่วไก่ให้สุกนะคะคั่วไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าไก่จะสุกค่ะไก่นี้เราต้องเอาไปบดก่อนนะคะคราวนี้ไก่เริ่มสุกแล้วคราวนี้เราก็เอาไปปรุงเครื่องเลยได้เลยนะคะคราวนี้เราก็มาปรุงเครื่องเลยนะคะพริกป่นค่ะข้าวคั่วค่ะหอมแดงค่ะอันนี้เราก็มาบีบมะนาวนะคะมะนาวจะใช้แบบมะนาวสดนะคะเครื่องปรุงมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะตามด้วยน้ำปลาค่ะคราวนี้เราก็มาคนให้เข้ากันนะคะตามด้วยต้นหอมซอยค่ะผักชีซอยค่ะอันนี้เราก็มาคนอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็มาชิมค่ะพอดีเลยค่ะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย